ำดีกันไหมจะทำก็รีบทำทุกที่ทุกเวลาเดี๋ยวหนูพาไปทำดีคุณพี่ที่ดูอยู่ทำดีหรือยังคะถ้ายังไม่ทำมารีบทำกันนะคะ ความดีทำง่ายค่ะไปทำมันค่ะตัวหนูนั้นเก็บเงินได้ก็ต้องเอาไปคืนให้เจ้าของเก็บทิ้งลงถังถูกที่เยี่ยมมากค่ะพี่หนูยกนิ้วให้ทำดีไม่ต้องอายใครทำดีไม่ต้องอายใครวัยรุ่นทำได้ทุกที่ทุกเวลาทำดีช่วยคุณครูอย่างเหมาะสมคุณครูชื่นชมมีจิตอาสาแต่งกายสุภาพดูดีมารยาทคุณพี่เท่มากเลยค่ะทุกคนหมั่นทำความดีเริ่มต้นกันที่ตัวของเราเอง